อัปเดตอีกคลิปนึงนะครับวันนี้วันที่14มกราคม2567ปีใหม่มาแล้วเนาะมันต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับผมไม่เลือกที่จะมาทำเรื่องเตานะครับเพราะว่าผมต้องมีคลิปเพื่อให้เพื่อนๆแชร์ให้เพื่อนๆดูตลอดแล้วก็เป็นการให้ความรู้แก่เพื่อนๆในเรื่องความรู้มันผิดถูกยังไงเนี่ยเดี๋ยวมีคอมเมนต์มีอะไรเนี่ยฝากไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมมาแชร์นิดนึงก็คือไอเตาเราเนี่ยครับเตาไอทอง001เนี่ยเรื่องคือเตาโมเดลเราเนาะที่เราผมทดลองที่บ้านคุณแม่ที่โคราชเนาะมันโอเคระดับหนึ่งก็คือดีเลยแหละมาดีเยี่ยมเลยตั้งแต่ผมทำเตามานะครับทีนี้เรามาเห็นท่อควันเราไหมครับมันอยู่ตรงนี้ทีนี้พอผมมาเผากับสถานที่นี้มันเกิดอะไรขึ้นเรื่องลมครับลมเนี่ยมันจะหมุนไปหมุนมาปุ๊บมาดันตรงนี้เรานะครับทีนี้ทำให้ความดันภายในเนี่ยมันสู้ความดันภายนอกไม่ได้ก่อนที่เตามันจะติดนะเตาที่ติดแบบติดทั้งเตาอ่ะนะครับลักษณะการติดเดี๋ยวผมทำกราฟิกให้ดูนะครับการติดในภายในเตาอะครับถ้ามันคือมันติดทั้งเตาแล้วเนี่ยตอนที่ควันเยอะๆเนี่ยนั้นน่ะมันไม่เป็นไรนะครับแต่ทีนี้ผมมาจุดวันแรกเนี่ยเกือบทั้งวันเลยนะครับมันไม่ติดบ้างไม่ติดบ้างเดี๋ยวก็ไม่ติดเดี๋ยวก็ดับอะไรเงี้ยนะครับก็เรื่องคือเนี่ยเห็นไหมลมมันไม่ใช่ว่าพัดหาทางเดียวนะครับมันพัดมารอบเลยมันวนนะครับมันเป็นหุบช่วงเนินเขานะครับทีนี้ผมก็ยังเรื่องไอ้ถังบำบัดนี่ยังไม่ได้ติดนะเรื่องคือเรื่องไฟฟ้าแล้วอย่างหนึ่งคือผมก็ต้องเผาไปก่อนสักพักนะแล้วผมจะทำเรื่องกับสิ่งแวดล้อมที่นี่เนาะเพื่อขอเปิดตามกฎหมายนะครับคือเปิดเตานะครับแล้วก็ทำโรงงานเล็กๆนี่แหละพอดีมีโครงสร้างของคุณอาอยู่ผมก็จัดการเช่าแกแล้วก็ขยายอีก2เตานะทีนี้แคปผมก็capacityผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับในกรณีที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะครับเพราะว่าเราเรื่องทุนไงครับที่ผมพูดมานานว่าเรื่องทุนไม่มีอะไรเนี่ยคือเราต้องดิ้นเนาะอีกอย่างหนึ่งคือผมไปทำงานที่เมืองไปทำงานกับรุ่นน้องนะเป็นบริษัท IT ระดับประเทศระดับโลกเลยแหละนะครับผมก็ได้รายได้ดีส่วนหนึ่งก็คือทุกคนก็มองว่าทำงานดีกว่านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งภาวะปัจจุบันคือทั้งคุณแม่คุณพ่อทั้งน้องทั้งอะไรเงี้ยก็คือทุกคนมีปัญหาหมดนะครับตัวผมก็มีปัญหาทีนี้ผมก็มีปัญหาเหมือนกันถ้าในกรณีผมไปทำงานอย่างนั้นนะครับผมก็จะไม่มีคลิปเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆดูแล้วนะครับผมก็ใช้คลิปเก่าๆซึ่งคลิปเก่าเนี่ยมันก็เป็นตอนที่เราถ่ายไว้นะครับแล้วก็มันไม่ได้อัปเดตนะเรื่องของเตาเรื่องอะไรก็เพราะว่ามันเป็นของเก่าเนาะทีนี้เราก็คือทำได้ก็คือตัดเสียงออกแล้วก็บันทึกเสียงเข้าไปมันก็มีปัญหาคือเหมือนกับโกหกกันนะครับถูกไหมครับแล้วอย่างหนึ่งคือถ้าเราเรียนรู้เรื่องเตาไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่ามันมีอะไรเข้ามาสอนเราอยู่แล้วครับจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้มันถ้าเรามีเครื่องมือวัดนะหมายถึงว่าเครื่องมือวัดที่ทันสมัยทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะมันขึ้นอยู่กับระบบของธรรมชาตินะครับคือความดันของอากาศภายในอย่างเงี้ยนะครับความดันของเตาทั้งเรื่องอัตราการไหลของออกซิเจนที่เข้าเตานะครับทำให้เกิดความร้อนตรงนั้นปุ๊บในการผมยังไม่ได้ไปหาเลยครับคำว่าไพโรไลซิสก็คือกันออกซิเจนไม่ให้ในการไปเผาไหม้แต่ในกรณีของเราเนี่ยมันเป็นแค่คุมมันไม่ให้เกิดออกซิเจนปริมาณมากพอที่จะเกิดเพลิงติดเพลิงนะครับเป็นลุกเป็นไฟว่ากันเถอะมันก็เลยทำให้เป็นถ่านนะครับก็คือควบคุมความร้อนนั่นแหละนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปไปเรื่อยๆนะแล้วก็แชร์เนี่ยวันนี้ผมแชร์เรื่องลมเนาะมีผลแล้วนะถ้าในกรณีถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เลยเนาะอันนี้ผมยกตัวอย่างนะ
เพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งเผาเงี้ยผมก็งงละไอเตานั้นทำไมมันติดได้ติดดีเตานี้ทำไมไม่ติดเพราะว่าที่บ้านคุณแม่เนี่ยคือมันจะมีต้นไผ่ต้นอะไรบังหมดเลยครับมันจะไม่มีเรื่องนี้ละอ่าจริงๆมันต้องคำนวณต้องรู้หมดนะครับว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนาะจริงๆถ้าเตาเนี้ยผมว่าไม้มันใหญ่ด้วยไงเนี่ยเรื่องไม้แล้วนะครับมันจะดันทุกเนี่ยด้านนี้ก็ยังไม่ได้ปิดเนาะเนี่ยเห็นไหมนะครับเนี่ยมันจะดันเข้าไปภายในเตาปุ๊บเราสังเกตได้มันก็จะมาออกกล่องนี้ระบบคือมันไม่นิ่งครับมันก็เหมือนเราจัดไอ้ก่อไฟเห็นไหมเวลาลมมาปุ๊บร้อนขึ้นเวลาลมไม่มีเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วอย่างหนึ่งคือไม้เรามันสดนะไม้มันมีความชื้นนะครับมันก็มีปัญหาถูกไหมครับแล้วไม้ท่อนใหญ่ด้วยถ้าในกรณีถ้าเราไม่จำเป็นทรงกลมแบบนี้นะไม้ท่อนใหญ่ๆเนี่ยมันไม่ติดไฟหรอกนะครับคุณจุดยังไงก็ไม่ติดนะเราใช้หลักของความร้อนแล้วก็ปริมาตรในการช่วยนะครับที่ผมบอกว่าเตาดินเตาอะไรนะมันเตาไม่ใช่เตาหลุมนะครับผมก็ไม่ได้โจมตีใครหรอกคือเราต้องใช้หลักการตรงนี้นะครับมันก็ติดยากนะครับในกรณีถ้าเพื่อนๆใช้พัดลมใช้แบตเตอรี่ไฟฟ้าอะไรเงี้ยเรื่องที่ผมทำแบบนี้ก็คือใช้การทำของธรรมชาตินะครับก็หลักของธรรมชาติก็ดีเราก็จะได้ไม่ต้องเปลืองกระแสตรงนั้นนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันชดเชยกันได้เราไปใช้โซลาร์เซลล์ในการชาร์จแบตเตอรี่มันก็ต้องมีค่า maintenance ของโซลาร์เซลล์เข้ามาอีกนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะมาแล้วนะครับมันไม่นิ่งไงครับผมเคยเทสของแต่ว่าไอเตาที่ผมเทสไอเตาโมเดลผมปั้นมานานก็จริงแต่ตอนนั้นคือผมยกเลิกไปแล้วผมก็ใช้พัดลมช่วยในการพวกเตาใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็เลยกลายว่าเตาเล็กนี่ผมก็ไม่ค่อยสนใจนะครับแต่ทีนี้ผมมาตอนมาเทสเนี่ยประมาณ6-7น่าจะเกือบ10 เตาได้นะที่เผาถ่านมันก็กลายเป็นว่าเราใช้แต่ไม้สดก็จริงแต่ไม้สดสัก2-3 ท่อนเงี้ยเทสไม้ใหญ่มันใช้ได้ไหมเงี้ยแต่มันมีไม้แห้งเยอะไงแต่ในกรณีตอนนี้ไม้สดมันเยอะนะครับแล้วก็ไม้แห้งเรานั้นแต่มันมีวิธีจัดการนะเดี๋ยวผมแชร์ไปเรื่อยๆเรื่องจุดเตาผมนี่แหละว่าทำไมต้องจุดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็ติดตามไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันครับเรื่องคอมเมนต์ก็เข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับเข้ามาสื่อสารกันได้นะครับอย่ามาเขาเรียกอะไรนะให้ศัพท์ของโซเชียลดราม่านะครับดราม่าก็แปลว่าชีวิตนั่นแหละดราม่าเหมือนดามเชั่นมันแปลว่าอะไรนะเรื่องชีวิตนี่แหละนะมาเรื่องราวสตอรี่อย่างเงี้ยนะครับมันมนุษย์อยู่กับพวกดราม่าอยู่แล้วอยู่กับสตอรี่อยู่แล้วแต่ว่าผมอยากให้เรานะมาอยู่กับเตานี่แหละทำไงไปต่อดิไม่ใช่ว่ามาว่ากันอะไรกันไร้สาระครับจริงๆผมบอกก่อนนะเราก็ลุยเรื่องพวกนี้เราให้มันเป็นผลสำเร็จมีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวนะครับพ่อแม่พี่น้องสังคมนะครับแล้วก็ทำไปใครขยายได้ขนาดไหนก็เผื่อแผ่เยอะๆนะครับอันนี้ผมกำหนดไว้ในใจผมนะครับในจิตใจผมก่อนที่ผมจะอำลาโลกนี้ไปนะมันต้องทำไม่ได้นะผมว่ามันต้องมีสักวันแต่ก็ไม่ใช่ว่าอยากเป็นตำนานเป็นอะไรนะครับสักพักมันก็ต้องไปนะครับมันไม่มีใครอยู่เป็นตำนานได้นะครับอยู่จนอายุ65 ล้านปีเนี่ยนะอย่างโลกเราเนี่ยมีอายุ65 ล้านปีที่ผมเคยถามเพื่อนๆว่าคลิปนึงว่าเราทำไมมีอายุแค่ไม่กี่แสนปีนะบางคนบอกถ้าเรียนวิทยาศาสตร์มาบางคนก็จะมองว่าสภาพแวดล้อมมันยังไม่มีเหมาะสมกับการใช้มีชีวิตมีอะไรมันอธิบายได้เพราะทางวิทยาศาสตร์อธิบายได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ผมว่าอยากให้เพื่อนๆเรียนรู้เรื่องธรรมชาติกันเยอะเพราะสิ่งพวกนี้เป็นเรื่องธรรมชาติเลยนะครับที่ว่าเนี่ยเห็นไหมเราไม่ใช่พัดลมทำยังไงให้มันติดนะมันก็จะมีจุดของเขาอยู่นะครับทีนี้ผม9 นาทีกว่าแล้วคลิปก็ไม่ค่อยได้อัพเน็ตก็ยังไม่พร้อมนะครับผมก็ต้องไปบ้านพี่สาวข้างๆนะครับเพื่อไปขอใช้เน็ตได้ใช้โทรศัพท์นี่แหละอัพมันก็ค่อนข้างจะแล้วก็ต้องรีบมานะครับเพราะว่าผมมาเนี่ยตั้งแต่ตี 5เงี้ย6 โมงเงี้ยมาทำงานนะครับมาทำให้มันเนี่ยทำเองนะครับทำเองทุกกระเบียดนิ้วนะครับ
ทั้งผสมนู่นผสมนี่ปั้นนู่นปั้นนี่นะครับเรื่องคือก็จะได้เพื่อนคนไหนที่ไม่มีทรัพยากรเหมือนผมหมายถึงว่าไม่มีเงินทุนไม่มีนู่นไม่มีนี่อะไรเงี้ยก็ลองทำแบบผมได้ เพราะว่าผมก็ไม่ได้มีความรู้ความสามารถเรื่องพวกนี้นะครับผมก็มาหัดมาฝึกเอากับเตาเรานี่แหละเป็นครูแล้วเราชั้นดีนะครับแล้วก็อุปกรณ์สิ่งแวดล้อมก็คือว่าคุณอาก็มีพวกสังกะสีพวกอะไรเงี้ยเราเอามาใช้ DIY ใช้ในแต่ละอย่างที่เราทำงานเนาะเพื่อให้เตาเรามันทำงานนะครับเรื่องระบบบำบัดผมไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวผมทำแน่เพราะว่ามันต้องเข้าไปหาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ต้องมีการจัดการเรื่องนี้ขนาดเราอยู่ในป่าในอะไรเขานะก็ทำให้เขาเห็นว่าเนี่ยระบบบำบัดมันทำได้ดูแลสิ่งแวดล้อมได้ขนาดนี้เพราะว่าเวลาที่เตาควันมันอึกระทึกเนี่ยมันเยอะเหมือนกันนะครับแล้วมันมีกลิ่นด้วยนะครับโอเค11 นาทีละคลิปนี้ผมอาจจะเอาลงเลยก็ได้นะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้ได้ฟังผมนะ จริงๆมันก็จะมีเนี่ยเดี๋ยวทำถังนี้ผมก็จะเก็บรายละเอียดแล้วก็แชร์อีกทีหนึ่งนะครับเรื่องการเลี้ยงไม้แชร์ไปแล้วคลิปหนึ่งนะก็ยังไม่พอใจนะผมต้องทำให้มันดีกว่านี้ก็คือเนี่ยระบบทางอากาศก็เหมือนเดิมแหละเหมือนเตาเรารุ่นแรกๆเลยนะไอเตาสมัยที่ผมทำที่นาน่ะแล้วก็จัดการให้มันได้นะครับเห็นไหมเนี่ยควันเริ่มหนาขึ้นแล้วเพราะว่าเราจัดการเรื่องลมไงครับโอเคมันต้องทำได้ครับทำไงเราอยู่ในโลกของธรรมชาตินี้มาเราก็ต้องสู้ต่อไปนะครับสู้ก็ถ้าคนไหนมีกำลังใจคำว่าสู้ก็สู้นะแต่บางคนได้ยินคำว่าสู้ก็เหนื่อยไม่หากำลังใจตัวเองนะครับไอ้เรื่องแรงบันดาลใจนี่ก็คือผมก็หาเหมือนกันนะครับผมก็หาเหมือนกันหาด้วยตัวเองเนาะแล้วก็อันไหนที่เราชอบเราอะไรก็นั่นแหละกำลังใจเรานะครับลองไปดูโอเคแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ